TRN อ่านข่าวสวัสดีครับมนเคลื่อนไหวแซบหลังทอมอำลาทำรูม39แตกส่งสัญญาณชัดงานนี้อาจจะถึงตัดขาดหรือเปล่าจากกรณีนะครับที่ค่ายเลิฟ IS ได้ออกมาเปิดเผยว่าวงดังอย่างรูม39ได้ยุบวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทอมไม่ต่อสัญญากับทางค่ายส่วนมนและแว่นใหญ่ยังเป็นนักร้องในสังกัดเดิมต่อไปสร้างความตกใจให้กับบรรดาแฟนๆวงรูม39จำนวนมากกับข่าวการแยกทางฟ้าผ่าในครั้งนี้โดยในอินสตาแกรมของหนุ่มทอมรูม39ได้มีแฟนคลับและชาวเน็ตบางส่วนเข้าไปคอมเมนต์ถามทอมว่ากรณีนี้คือดังแล้วแยกวงหรือไม่ขณะที่หลายคนก็บอกว่าทุกคนต่างมีเหตุผลของตัวเองและให้กำลังใจหนุ่มทอมและจะติดตามผลงานต่อไปล่าสุดนะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตนะครับยังตรวจสอบแล้วก็พบว่ามนเนี่ยได้เลิกติดตามอินสตาแกรมของทอมเรียบร้อยแล้วขณะที่ทอมเนี่ยยังคงติดตาม IG ของมนกับแว่นใหญ่อยู่ท่านผู้ชมครับถ้ายังไงเนี่ยท่านผู้ชมไปตรวจสอบอีกทีนึงนะครับผมที่ว่ากับข้อความที่ว่าเนี่ยชาวเน็ตตรวจสอบว่ามนได้เลิกติดตามอินสตาแกรมของทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านผู้ชมลองไปติดตามดูอีกทีนึงนะครับว่าเลิกจริงไหมแล้วก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันดูนะครับผมครับก็ดูรูปภาพบางส่วนนะครับซึ่งข่าวที่ว่าวงแตกเนี่ย TRN อ่านข่าวได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูได้ในช่องของ TRN อ่านข่าวได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับแต่จะเป็นคลิปอะไรนะเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลามีอะไรจะได้มาอัปเดตนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ